นี่ทุกคนรู้กันไหมรัสเซียเนี่ยเขาไม่ได้ปฏิวัติกันรอบเดียวนะสวัสดีค่ะวิจารณ์ชาแนลพอยต์วิวค่ะเวลาที่พูดถึงปฏิวัติรัสเซียเนี่ยนะภาพในหัวของพวกเราจะชัดมากว่าโอ้ต้องมีเลยราชวงศ์โรมานอฟมีเจ้าหญิงอานาตาเซียมีรัสปูตินมีพวกบอลเชวิกมีเลนินมีอะไรใช่ไหมแต่ทุกคนรู้กันไหมคะว่าการปฏิวัติรัสเซียเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นรอบเดียวและราชวงศ์โรมานอฟก็ไม่ได้ถูกสังหารตอนที่มีการปฏิวัติรัสเซียด้วยว่าแต่สรุปตอนนั้นมันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างที่ผ่านมาเราอาจจะเคยเล่าเกี่ยวกับมุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการปฏิวัติรัสเซียแต่เรายังไม่เคยพูดถึงตรงๆกันเลยใช่ไหมวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะใครเห็นวิวไปเที่ยวแล้วทั้งสนุกทั้งได้สาระแถมกินหรูอยู่สบายแล้วอยากไปแบบวิวบ้างตอนนี้พอยต์วิวออนทัวร์มีทริปมากมายให้ทุกคนได้เลือกไปเที่ยวแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นทริปยอดฮิตที่ทุกคนแย่งกันอย่างทริปอียิปต์ซึ่งมีทั้งแบบไปชิลๆสบายๆตั้งแต่อียิปต์เหนือจดใต้รวมไปถึงทริปไฮไลท์อียิปต์รีบไปรีบกลับแต่เที่ยวไฮไลท์ครบๆใช้เวลานิดเดียวก็ไปเช็คอินหน้าพีระมิดได้แถมยังมีทริปรัสเซียที่บอกเลยว่านี่คือทริปที่หรูที่สุดของ Point of View on Tour กินหรูอยู่ดีกินมิชลินสตาร์ฟังประวัติศาสตร์ไปด้วยเพลินในทุกรูปแบบนี่ยังไม่นับทริปอื่นๆอีกมากมายนะเคยเห็นรายการ Point of View on Tour ไปถ่ายที่ไหนเตรียมเจอประสบการณ์ Point of View on Tour แบบที่ตามไปได้ด้วยตัวเองได้เลยค่ะอยากรู้ว่าตอนนี้เรามีทริปไหนเปิดบ้างนะคะสามารถอัปเดตได้ที่ www.pointofviewontour.com ค่ะรีบหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าแต่ละทริปเต็มเร็วมากแล้วอย่าลืมไปเที่ยวแบบทั้งสนุกและได้สาระกินหรูอยู่สบายเพราะวิวอยู่ได้ทุกคนก็อยู่ได้ไปพร้อมกับวิวค่ะก่อนเหตุการณ์ปฏิวัติรัสเซียเนี่ยนะคะโลกของเราอยู่ในช่วงศตวรรษที่19ค่ะซึ่งถ้ามองไปทั่วยุโรปเนี่ยจะเห็นว่าประเทศอื่นๆในยุโรปเขาเข้าสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมกันไปละทีนี้ตัวรัสเซียเองเนี่ยนะคะถ้ามองจากมุมมองชาวยุโรปทั้งหลายก็จะเห็นว่ารัสเซียตอนนั้นเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่มากติดแกรมมากร่ำรวยมากราชวงศ์โรมานอฟก็คือเครื่องเพชรแบบโอ้โหอลังการงานสร้างอำนาจก็มีเหลือล้นฟ้าจะมองไปทางไหนใครก็ต้องเกรงใจนะคะไม่อย่างนั้นคงไม่มีภาพที่รัชกาลที่5ไปถ่ายรูปคู่กับซาร์นิโคลัสที่2แล้วทำให้ทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสต้องเกรงใจหรอกใช่ไหมแต่ทุกคนรู้ไหมว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความหรูหราฟู่ฟ้าและอำนาจอันล้นฟ้านั้นเนี่ยมันคือโครงสร้างทางสังคมและเศรษฐกิจที่ล้าหลังกว่าประเทศอื่นๆในยุโรปมากๆค่ะและไอ้เจ้าปัญหาที่ว่านั้นน่ะมันคือสิ่งที่เรียกว่าทาสติดที่ดินเวลาที่เราพูดถึงทาสติดที่ดินเนี่ยนะคะเราต้องแยกทาสแบบนี้ออกจากทาสแบบอเมริกาก่อนที่มีการซื้อขายกันจับมาจากที่นั่นจับมาจากที่นี่ทาสติดที่ดินหรือว่าพวกเซิร์ฟนี่แหละคือส่วนหนึ่งของระบบฟิวดัลแบบที่ยุคกลางเขาใช้กันนะคะพระเจ้าซาร์ในฐานะคนที่มีอำนาจสูงสุดของแผ่นดินถือว่าเป็นเจ้าของที่ดินทั้งหมดก็จะแบ่งที่ดินต่างๆให้กับขุนนางก็จะได้ที่ดินบริเวณนั้นๆไปซึ่งไอ้ที่ดินที่ว่าเนี่ยก็จะมีคนที่ติดกับที่ดินนั้นมาด้วยขุนนางก็มีสิทธิ์ว่าอาจจะให้คนที่เป็นทาสติดอยู่กับที่ดินเนี่ยจะให้ไปทำอะไรจะให้ขนย้ายไปไหนคือถือว่าเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งที่ติดกับที่ดินนั้นมาซึ่งในยุคสมัยแรกๆที่เขาทำแบบนี้ใช้ระบบเนี้ยมันเวิร์คค่ะทุกคนเพราะมันทำให้สามารถจัดการกำลังคนได้อะไรได้แล้วพวกขุนนางทั้งหลายนี่ก็จงรักภักดีกับพระเจ้าซาร์เพราะว่าต้องการที่ดินคนก็จงรักภักดีกับขุนนางเพราะว่าอำนาจอยู่ขุนนางอีกทีนึงนะคะแต่พอข้ามมาในช่วงศตวรรษที่19เนี่ยระบบเนี้ยมันเป็นระบบที่ล้าหลังไปแล้วเพราะว่าดูการใช้ชีวิตของพวกเขาสิมันยังเป็นระบบฟิวดัลลิซึมซึ่งเป็นระบบของสมัยยุคกลางอยู่เลยทุกคนพวกทาสติดที่ดินแค่จะย้ายที่อยู่ก็ทำเองไม่ได้ต้องให้ขุนนางเป็นคนบอกว่าเธอย้ายไปไหนทำผลผลิตอะไรมาก็ต้องเอาไปจ่ายให้กับเจ้าของที่ดินถือว่าเป็นค่าเช่าคือฉันไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของที่ดินอะไรของตัวเองเลยถือว่าต้องเช่าเขาอยู่แบบแท้จริงนี่ยังไม่นับว่าเวลามีสงครามมีอะไรก็ต้องโดนเกณฑ์ไปทำสงครามอีกนะคะแล้วนึกสภาพว่าคนที่ทำงานไปก็ไม่ได้มีสิทธิ์เป็นเจ้าของที่ดินอยู่แล้วของก็ต้องส่งให้ขุนนางเขาจะอยากทำงานไหมเขาก็ไม่อยากหรอกเขาก็ทำไปวันๆให้ทำเท่าไหร่เขาก็ทำแค่นั้นแหละเขาไม่ได้อยากจะแบบก้าวหน้าไปอยู่หัวแถวไปอยู่อะไรสักเท่าไหร่หรอกค่ะซึ่งไอ้คนประเภทแบบนี้ที่ไม่มีสิทธิ์มีที่ดินเป็นของตัวเองเนี่ยนะมีมากถึง 80% ของประชากรรัสเซียทั้งหมดดังนั้นเนี่ยนะคะประเทศมันก็เลยไม่พัฒนาค่ะเพราะว่าชาวนาก็ไม่มีแรงจูงใจจะทำงานส่วนจะย้ายที่อยู่ไปทำงานในบริเวณเมืองที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ย้ายไม่ได้เพราะเจ้าของที่ดินไม่ให้อีกภาคเกษตรกรรมก็ไม่พัฒนาภาคอุตสาหกรรมก็ไม่พัฒนาอีกดังนั้นรัสเซียยุคนั้นเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเหลื่อมล้ำมากแล้วคาราคาซังมากคนจนก็จนคนรวยก็รวยไปนี่ยังไม่นับว่าเวลาคนพวกนี้ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารเวลามีสงครามเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับการฝึกฝนมาเขาเป็นชาวนาอยู่ดีๆถูกส่งไปรบมันก็ไม่เชี่ยวชาญไงดังนั้นตอนนั้นเนี่ยนะคะรัสเซียมีสงครามไครเมียค่ะคือแย่งพื้นที่บริเวณไครเมียกับจักรวรรดิออตโตมันแล้วรัสเซียเนี่ยแพ้ก็เพราะว่าความล้าหลังทางยุทโธปกรณ์ความล้าหลังด้านทหาร
ด้านปัญหาพวกนี้นี่แหละมันก็เลยยิ่งฉายภาพมาชัดเลยคนในรัสเซียก็รู้สึกว่าเนี่ยการแพ้สงครามมันก็แสดงให้เห็นชัดเลยว่าชีวิตฉันมีปัญหาอาวุธก็ล้าสมัยรถไฟที่สมัยนั้นเขาใช้ขนส่งของกันก็มีสายสั้นจี๊ดเดียวความล้มเหลวรอบนั้นเนี่ยมันทำให้ความเป็นมหาอำนาจของรัสเซียเริ่มสั่นไหวละซึ่งจริงวิวเล่าเรื่องนี้ไปค่อนข้างละเอียดในคลิปโบสถ์หยดเลือดนะสามารถไปฟังอันนั้นได้เหมือนกันนะคะใดๆก็ตามถ้าเราไม่ไปพูดถึงสถาปัตยกรรมนะมาพูดถึงด้านการเมืองโดยเฉพาะเนี่ยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ซาร์อเล็กซานเดอร์ที่2ในกำลังขึ้นครองราชย์ค่ะอเล็กซานเดอร์ที่2ไม่ใช่นิโคลัสที่2นะอเล็กซานเดอร์ที่2เป็นปู่ของนิโคลัสที่2อีกทีนึงทีเนี้ยซาร์อเล็กซานเดอร์ที่2ก็เห็นแล้วว่ามันมีปัญหาคาราคาซังเหล่านี้ต้องปฏิรูปแล้วแหละก็เลยตัดสินใจว่าหักดิบเลยแล้วกันยกเลิกระบบทาสติดที่ดินไปเลยในปี1861ค่ะแต่การหักดิบครั้งนั้นเนี่ยนะคะแทนที่จะแก้ปัญหาได้ดีดนิ้วปึ้งทุกอย่างดูดีมันดันไปสร้างปัญหาใหม่ค่ะเพราะว่าเหล่าทาสติดที่ดินเนี่ยอยู่ดีๆก็ถูกหักดิบปล่อยพลึบออกมาก็ไม่รู้ว่าจะไปทำงานทำอาชีพอะไรที่ดินของตัวเองก็ไม่มีเพราะว่าได้รับอิสระแต่ไม่ได้ที่ดินมาด้วยไงในขณะที่ที่ดินเก่าเนี่ยก็ยังเป็นของเหล่าขุนนางอยู่ซึ่งขุนนางได้ประโยชน์ทั้ง1เลยก็คือได้รับเงินชดเชยจากการที่ไม่มีทาสแล้วกับ2เลยก็คือฉันมีที่ดินอยู่แล้วมีที่ดินอยู่เต็มไปหมดเลยในเมื่อฉันไม่มีทาสแล้วฉันไม่จำเป็นต้องใช้ที่ดินเยอะขนาดนั้นแล้วงั้นฉันขายที่ดินแล้วกันแต่ทำไมฉันต้องขายถูกๆด้วยล่ะฉันก็ขายแพงๆไปเลยคนที่เพิ่งจะได้รับอิสรภาพมาก็ไม่สามารถซื้อที่ดินได้แล้วสมมติว่าอยากจะซื้อจริงๆเนี่ยขุนนางก็เป็นคนจิ้มเลือกอีกว่าฉันเอาตรงนี้ให้เธอแล้วกันซึ่งมันจะดีไม่ดีก็แล้วแต่ขุนนางเลยนะคะแล้วพอจะซื้อก็ไม่มีเงินอีกพอไม่มีเงินทำไงต้องกู้แล้วกู้กันเองได้ไหมก็ไม่มีตังค์คนที่ปล่อยกู้ก็คือขุนนางไปอีกขุนนางก็เลยยิ่งรวยเบิ้ลในขณะที่ประชาชนตอนนั้นก็ยิ่งจนลงเกิดความลำบากยากแค้นแถมขุนนางก็ไม่ต้องมารับผิดชอบชีวิตฉันแล้วด้วยความไม่ยุติธรรมเนี่ยมันทำให้ประชาชนไม่ได้คิดค่ะว่าการเลิกทาสเนี่ยเป็นประโยชน์กับตัวเองเขาคิดเลยว่าโอ้โหนี่มันนโยบายสูบเลือดสูบเนื้อฉันชัดๆทำให้ชีวิตฉันลำบากขึ้นและคนที่เป็นต้นตอปัญหานี้ก็คือซาร์อเล็กซานเดอร์ที่2คนที่ประกาศเลิกทาสนะคะและการปฏิรูปที่ล้มเหลวนี่แหละค่ะมันก็เลยทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกพร้อมๆกันแล้วว่าระบบซาร์ที่ซาร์ปกครองเนี่ยมันไม่เวิร์กสักเท่าไหร่แล้วมันไม่สามารถนำพาประชาชนไปสู่ชีวิตที่ดีได้เลยก็เลยพยายามปลุกปั่นกันไปปลุกปั่นกันมานะคะสุดท้ายมันเลยเกิดเป็นกระบวนการที่ต้องการจะปฏิวัติล้มล้างระบอบซาร์ขึ้นค่ะแล้วก็มีการตั้งกลุ่มต่างๆขึ้นอย่างกลุ่มนึงเนี่ยนะคะก็จะชื่อว่ากลุ่มเจตจำนงประชาชนหรือว่านารอดนายาโวยาเป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยเฉพาะค่ะแนวคิดของกลุ่มนี้ก็จะค่อนข้างสุดโต่งเลยประมาณว่าปัญหาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะพระเจ้าซาร์ใช่ไหมดังนั้นถ้าเราลอบสังหารพระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ที่2ได้ทุกอย่างมันก็จะจบเขาก็เลยพยายามลอบสังหารซาร์อเล็กซานเดอร์ที่2หลายต่อหลายครั้งนะคะจนกระทั่งปี1881เนี่ยก็สามารถทำได้สำเร็จค่ะและเป็นที่มาของโบสถ์หยดเลือดที่วิวเล่าถึงไปนั่นแหละแต่ผลจากการลอบสังหารซาร์อเล็กซานเดอร์ที่2เนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่กลุ่มเจตจำนงของประชาชนคิดเอาไว้ค่ะเพราะแทนที่แบบฆ่าได้ปุ๊บประชาชนจะลุกฮือขึ้นมาพร้อมกันพลิกแผ่นดินพร้อมกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือประชาชนดันกลัวแล้วซาร์อเล็กซานเดอร์ที่3ที่ขึ้นมาเนี่ยก็โกรธแค้นจากการที่พ่อถูกลอบสังหารก็ยิ่งปกครองประชาชนเข้มขึ้นกวาดล้างกลุ่มปฏิวัติกลุ่มอะไรหนักขึ้นแล้วก็ยกเลิกการปฏิรูปของพ่อยกเลิกอะไรทิ้งหมดเลยแถมยังเพิ่มอำนาจให้ตำรวจลับกำจัดผู้ที่เห็นต่างไปอีกดังนั้นยุคนี้กลายเป็นว่าพระเจ้าซาร์เนี่ยกลายเป็นเผด็จการเต็มรูปแบบและกระแสการปฏิวัติแล้วการพูดถึงปัญหาสังคมของรัสเซียเนี่ยก็ถูกแช่ฟรีซไปในยุคนั้นสมัยนั้นเลยเพียงแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้หายไปทุกคนมันกลายเป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำที่อยู่ลึกๆคนแอบพูดกันอะไรกันสะสมพลังเอาไว้รอว่าวันหนึ่งมันจะระเบิดออกมาเมื่อไหร่นะคะจนกระทั่งในที่สุดค่ะซาร์อเล็กซานเดอร์ที่3เนี่ยสวรรคตแบบกระทันหันทำให้ลูกชายเนี่ยนะคะขึ้นเป็นพระเจ้าซาร์ถัดไปก็คือซาร์นิโคลัสที่2ซึ่งเป็นพระเจ้าซาร์องค์สุดท้ายของราชวงศ์โรมานอฟค่ะทีเนี้ยซาร์นิโคลัสที่2เนี่ยนะคะมีความเชื่อค่ะว่าอำนาจของพระองค์เนี่ยมาจาก Divine Right ก็คือเป็นอำนาจที่พระเจ้ามอบให้ว่าให้พระองค์เนี่ยมาปกครองฝูงชนและการปฏิรูปให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้นเนี่ยมันเป็นการทำลายความศักดิ์สิทธิ์นี้ดังนั้นพระองค์ก็เลยดำเนินนโยบายตามพ่อต่อไปนะคะเพียงแต่ว่าพระองค์อาจจะไม่ได้แบบรุนแรงเท่าสมัยพ่อหรืออะไรแต่เขายังดำเนินนโยบายคล้ายๆพ่อเหมือนเดิมไงและยังไม่นับแนวคิดหลายๆอย่างของพระองค์นะคะที่ห่างไกลความจริงที่ประชาชนต้องเจอค่ะมันก็เลยทำให้ในสมัยของซาร์นิโคลัสที่2เนี่ยเจอปัญหาใหญ่ๆหลายต่อหลายครั้งที่สั่นคลอนความน่าเชื่อถือและความเป็นมหาอำนาจของรัสเซียไปเลยในสมัยพระองค์เนี่ยมีวิกฤตครั้งใหญ่เลยนะก็คืออีเวนต์สงครามระหว่างรัสเซียญี่ปุ่นที่เราเคยเล่าไปนึกภาพว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศเกาะเล็กๆในสมัยนั้นยังไม่ใช่แบบญี่ปุ่นแบบทุกวันนี้ที่เจริญก้าวหน้านะคะตอนนั้นรัสเซียใหญ่มากญี่ปุ่นจิ๋วมากรัสเซียแพ้สงครามระหว่างรัสเซียกับญี่ปุ่นซึ่งไม่ได้แพ้ธรรมดานะรอบนั้นเสียทั้งหน้าเสียทั้งเงินเสียทั้งกองเรือคือเหตุการณ์นี้มันตอกย้ำหนักมากว่ารัสเซียเนี่ยอ่อน
แอขนาดไหนนะคะแล้วมันทำให้คนทั้งประเทศไม่พอใจคือรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ทำงานหนักฉันนู่นฉันนี่ทำไมถึงยังแพ้สงครามอีกแล้วแพ้ครั้งนั้นไปไม่ใช่ครั้งเดียวที่เกิดสงครามด้วยตอนนั้นราชวงศ์ก็คือเย้ยวๆว่าจะไปรบกับคนนั้นทีจะไปรบกับคนนี้ทีพอไปรบทีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือประชาชนในประเทศถ้าไม่ต้องไปเป็นทหารไปรบเลยเนี่ยก็คือพวกที่ทำงานอยู่ก็ถูกรีดภาษีหนักเพื่อที่ว่าจะเอาภาษีไปสนับสนุนสงครามโดนรีดภาษีเยอะก็โกรธพอละยังจะไปแพ้อีกดังนั้นมันก็เลยมีการประท้วงหยุดงานหลายต่อหลายครั้งเพื่อเรียกร้องว่าเลิกเถอะพอเถอะเลิกทำสงครามเถอะโดยคนนำประท้วงคนเด่นๆคนนึงเนี่ยก็จะเป็นบาทหลวงชื่อว่ากาปอนเขาก็ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ให้กับแรงงานค่ะทีเนี้ยด้วยความน่าเชื่อถือด้วยอะไรเนี่ยมันก็มีคนมารวมตัวกันเยอะขึ้นเรื่อยๆจนในปี 1905 เนี่ยนะคะมีคนมารวมตัวกัน 150,000 คนล่ารายชื่อออกมาแล้วก็เดินขบวนอย่างสันติไปที่วินเทอร์พาเลซที่พระราชวังฤดูหนาวหลักๆไม่มีอะไรเลยต้องการแค่ว่าหยุดเถอะเลิกทำสงครามกับญี่ปุ่นเถอะจะแพ้ก็ยอมแพ้ไปแล้วก็ช่วยหันกลับมาดูเรื่องของกลุ่มแรงงานบ้างว่าเขาทำงานกันหนักขนาดไหนแล้วช่วยลดระยะเวลาทำงานต่อวันหน่อยเอาเหลือแค่8ชั่วโมงก็พอให้มีกฎหมายปรับปรุงสภาพการจ้างงานให้มีค่าแรงที่เป็นธรรมแล้วก็ให้นำสิทธิการเลือกตั้งทั่วไปมาใช้สักทีนะคะปรากฏว่าเดินขบวนไปถึงหน้าวินเทอร์พาเลซปุ๊บตำรวจประจำวังดันสลายการชุมนุมค่ะแล้วใช้กระสุนจริงว่ากันว่ามีคนตายเยอะมากคือตัวเลขไม่เป๊ะนะบางคนบอกว่าตายประมาณ200คนบางคนบอกตายไป 1,500 คนใดๆก็ตามมันมีคนตายและในบรรดาคนที่ตายมีทั้งเด็กมีทั้งผู้หญิงด้วยดังนั้นคนก็เลยขนานนามเหตุการณ์นี้ว่า Bloody Sunday หรือว่าวันอาทิตย์นองเลือดนะคะและเหตุการณ์นี้แหละค่ะก็คือจุดพลิกผันที่แบบเขาเรียกว่า the point of no return คือไม่และเราอยู่ร่วมกันไม่ได้แล้วกับแบบระบบซาเลยจากตอนแรกประชาชนแค่แบบช่วยฉันซะหน่อยอะไรซะหน่อยขอเรียกร้องซะหน่อยเจอเหตุการณ์นี้ไปประชาชนคือแบบไม่โนฉันสิ้นศรัทธากับเธอแล้วโดยสมบูรณ์นะคะพระเจ้าซาก็รู้ตัวแล้วว่าอย่างนี้ไม่ได้ละผ่อนปรนแล้วกันก็เลยออกแถลงการที่เรียกว่าแถลงการเดือนตุลาคมนะคะบอกว่าเอาอย่างนี้ให้สิทธิเสรีภาพแก่ประชาชนละกันให้มีการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรได้เรียกว่าสภาดูมาปัญหาคือมีสภาขึ้นมาจริงมีการเลือกตั้งขึ้นมาจริงแต่พระองค์ไม่ได้ยอมรับอำนาจของสภาสักเท่าไหร่ดังนั้นทุกครั้งที่มีการโหวตกันถ้าโหวตแล้วเห็นด้วยกับพระองค์ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าโหวตแล้วไม่เห็นด้วยปึ้งพระองค์ก็ยุบสภาไปเลยทำแบบนี้ไปปุ๊บมันก็มีกลุ่มการเมืองที่ไม่ได้เข้ากับฝ่ายไหนไงคือตอนแรกมีคนต่อต้านมีคนเห็นด้วยและมีคนตรงกลางพวกคนตรงกลางก็เริ่มเห็นว่าไอ้พวกฝั่งที่ต่อต้านพูดจริงด้วยก็เลยไปเข้ากับฝั่งต่อต้านกันมากขึ้นจนข้ามมาปี 1914 รัสเซียเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่1ปรากฏว่ารัสเซียนี่คือสูญเสียหนักมากเอาแค่ปี 1914 ปีเดียวทหารรัสเซียตายไป 1,800,000 คนแนวหน้าตายระนาวคนที่อยู่เป็นญาติทั้งบ้านก็แบบโอ้โหร้องห่มร้องไห้กันแนวหลังเศรษฐกิจพังพินาศการขนส่งอาหารขนส่งเชื้อเพลิงไปยังเมืองก็พังพินาศเพราะว่าเอารถไฟไปขนกำลังพลหมดประชาชนในเมืองเปโตรกราดซึ่งก็คือเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กทุกวันนี้เนี่ยนะคะต้องต่อแถวกันยาวเหยียดเลยเพื่อซื้อขนมปังแค่แบบไม่กี่ก้อนแล้วเรื่องราวทุกอย่างก็ยิ่งเลวร้ายลงไปอีกเมื่อซาร์นิโคลัสที่2เนี่ยตัดสินใจว่าจะไปบัญชาการรบด้วยตัวเองเลยในปี 1915 แล้วมันไม่ได้แย่ในแง่เดียวนะแย่ใน2แง่เลยแง่หนึ่งคือไปบัญชาการรบเองแปลว่าแพ้ปุ๊บไม่ได้โทษใครได้เลยก็ต้องโทษตัวเองนะคะกับอีกทางหนึ่งก็คือมันทำให้ไม่มีใครบริหารประเทศไงการบริหารประเทศก็เลยตกอยู่ในมือคน2คนที่ประชาชนเกลียดที่สุดเลยคนแรกเลยคือซารีนาอเล็กซานดราซึ่งซารีนาอเล็กซานดราต่อให้เป็นเมียพระเจ้าซาร์แต่เป็นเชื้อสายเยอรมันแล้วตอนนั้นรัสเซียรบใครรบกับเยอรมันทุกคนดังนั้นก็คือถูกมองว่าคุณเป็นสายลับให้กับศัตรูหรือเปล่าตั้งแต่แรกอยู่แล้วกับอีกคนนึงก็คือเกรโกรีรัสปูตินนักบวชลึกลับซึ่งดูท่าทางหน้าตาก็แบบเหมือนตัวร้ายในละครอยู่แล้วแล้วซารีนาอเล็กซานดราดันไปเชื่อรัสปูตินแบบหมดใจอีกเพราะว่าซารีนาเนี่ยเลื่อมใสว่ารัสปูตินสามารถรักษาโรคให้กับลูกชายตัวเองได้แล้วลูกชายนี่คือเป็นรัชทายาทหนึ่งเดียวแล้วป่วยเป็นโรคหายากไงพอ2คนนี้มาบริหารประเทศปุ๊บคนก็ไม่ชอบอยู่แล้วก็สุมไฟเข้าไปมีทั้งเรื่องที่ทำจริงมีทั้งเรื่องที่คนสุมไฟมันก็ยิ่งแบบโอ้โหกระพือขึ้นมาเลยมีทั้งเรื่องแบบการแทรกแซงการเมืองพฤติกรรมการเสเพลของรัสปูตินรวมถึงคนก็ลือกันว่า2คนนี้เป็นชู้กันอีกทั้งหมดเนี้ยมันรวมตัวกันทำให้ประชาชนรู้สึกว่าความชอบธรรมของราชวงศ์โรมานอฟคือไม่เหลือแล้วคือที่คิดว่าไม่เหลือแล้วมันไม่เหลือนักกว่าเดิมอีกและความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยมันก็มาผลิบานถึงขีดสุดนะคะในวันสตรีสากลค่ะเมื่อมีกลุ่มกรรมกรหญิงที่ทำงานในโรงงานแถวเปโตรกราดเนี่ยออกมาเดินขบวนกันเพื่อเรียกร้องขนมปังแล้วก็สันติภาพเพราะว่าขาดแคลนอาหารมานานแล้วสันติภาพคือเลิกทำสงครามเถอะเราจะอดตายกันแล้วนะขบวนเรียกร้องเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ผู้หญิงละพอผู้หญิงออกมาเริ่มเรียกร้องเนื่องในวันสตรีสากลผู้ชายก็เข้ามาร่วมด้วยสุดท้ายกลายเป็นขบวนการเรียกร้องที่มีคนร่วมประมาณ 200,000 คนพระเจ้าซาร์รู้ข่าวก็เลยสั่งให้สลายการชุมนุมด้วยกำลังซึ่งทหารที่อยู่ในเมืองตอนนั้นมันไม่ใช่ทหารของพระเจ้าซาร์เอ
เองไงมันดันเป็นทหารกองหนุนที่ถูกเกณฑ์มานะคะเพราะว่าทหารของพระเจ้าซาร์เองออกไปรบกันอยู่ทหารที่ถูกเกณฑ์มาเนี่ยก็ไม่ใช่ทหารอาชีพแล้วก็รู้สึกว่าฉันก็ไม่ได้อยากออกไปรบตอนนี้ฉันอยู่ในเมืองอยู่ดีๆถ้าเดี๋ยวเหตุการณ์มันลุกลามฉันต้องออกไปรบด้วยไหมพวกทหารก็เลยตัดสินใจว่างั้นฉันไม่เชื่อพระเจ้าซาร์แล้วกันก็เลยเข้าไปร่วมกับฝั่งผู้ชุมนุมกว่าพระเจ้าซาร์จะรู้ตัวอีกทีข่าวจากพวกเหล่านายพลทั้งหลายก็ไปถึงพระเจ้าซาร์แล้วบอกว่ามันจบละเกมโอเวอร์พวกฉันเนี่ยไม่สามารถค้ำจุนบัลลังก์ได้ต่อไปแล้วที่อยากยุติความวุ่นวายนี้เนี่ยนะพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2เนี่ยต้องสละราชบัลลังก์ค่ะสุดท้ายพระเจ้าซาร์ที่นั่งอยู่ในรถไฟพระที่นั่งเนี่ยนะคะก็เซ็นสละราชบัลลังก์ในวันที่2มีนาคมปี1917ค่ะซึ่งอันนี้คือปฏิทินเก่าของรัสเซียเนาะถ้าเทียบเป็นวันแบบปัจจุบันจะตรงกับวันที่15มีนาคมปี1917ค่ะเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการปกครองของราชวงศ์โรมานอฟที่ยาวนานมามากกว่า3ศตวรรษนะคะซึ่งเขาจะได้เหตุการณ์ครั้งนี้กันว่าการปฏิวัติเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์ประท้วงการสลายการชุมนุมอะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ตามปฏิทินเก่าแต่ว่าถ้านับปฏิทินปัจจุบันมันจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมค่ะและเนี่ยนับว่าเป็นการปฏิวัติรัสเซียครั้งที่1นะทุกคนแต่เหตุการณ์มันยังไม่ได้จบเพราะว่าพระเจ้าซาร์สละราชสมบัติปุ๊บมันไม่ใช่ว่าปัญหาทุกอย่างจบทุกอย่างเคลียร์แทนที่เหตุการณ์นี้จะนำไปสู่การตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมันกลายเป็นสุญญากาศทางการเมืองเพราะว่ามันมีคนผุดขึ้นมามีอำนาจพร้อมกัน2คนเขาเรียกว่า dual power ทั้ง2ฝ่ายเนี่ยอ้างสิทธิ์กันว่าฉันต้องเป็นคนมีสิทธิบริหารประเทศในเมื่อพระเจ้าซาร์ไม่อยู่แล้วฉันต่างหากที่ต้องเป็นฝ่ายที่1เนี่ยนะคะก็คือรัฐบาลเฉพาะการหรือว่า provisional government เป็นรัฐบาลอย่างเป็นทางการที่ก่อตั้งโดยสภาดูมาก็คือสภาที่ประชาชนเลือกมานั่นแหละก็จะเป็นพวกนักการเมืองสายกลางแล้วก็พวกเสรีนิยมบางกลุ่มนะคะมารวมตัวกันกลุ่มนี้จะเป็นตัวแทนของคนชั้นกลางแล้วก็ชนชั้นสูงในรัสเซียที่ต้องการจะเห็นรัสเซียเนี่ยไปเป็นประชาธิปไตยอยากให้มีรัฐสภาเหมือนกับพวกทางยุโรปตะวันตกประเด็นคือพวกนี้มีอำนาจทางกฎหมายแต่ไม่มีอำนาจจริงไงคุมฝูงชนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ในขณะที่กลุ่มนึงเนี่ยเขาชื่อว่าโซเวียตเปโตรกราดโซเวียตในภาษารัสเซียแปลว่าสภานะคะดังนั้นเขาบอกว่านี่คือสภาของเปโตรกราดสมาชิกสภานี้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากพวกโรงงานต่างๆจากกรมทหารต่างๆทั่วเมืองหลวงสมัยนั้นเลยดังนั้นโซเวียตเปโตรกราดเนี่ยเหมือนเป็นกระบอกเสียงของพวกชนชั้นแรงงานของพวกทหารที่ต้องออกไปแนวหน้าแล้วก็เป็นพวกที่คานอำนาจกับรัฐบาลเฉพาะการของสภาดูมามาตลอดนี่แหละทีนี้สิ่งที่โซเวียตเปโตรกราดมีก็คือได้รับแรงสนับสนุนจากประชาชนแบบเต็มที่เลยค่ะเพราะว่าเป็นตัวแทนประชาชนอยู่แล้วไงดังนั้นพอมีอำนาจ2กลุ่มปุ๊บรัฐบาลเฉพาะการจะทำอะไรจะออกนโยบายอะไรถ้าสมมติว่าโซเวียตเปโตรกราดบอกว่าไม่เห็นด้วยมันก็ไม่เกิดประเด็นก็คือรัฐบาลเฉพาะการเนี่ยดันไปยืนยันค่ะบอกว่าเราต้องทำสงครามโลกครั้งที่1ต่อไปแต่ฝั่งโซเวียตเปโตรกราดเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยนะคะความนิยมของฝั่งรัฐบาลเฉพาะการก็ลดหวบเลยเพราะประชาชนบอกไม่เอาฉันไม่อยากได้สงครามแล้วทีนี้ในจังหวะนั้นเองนะคะในบรรดาฝั่งโซเวียตเปโตรกราดทั้งหลายเนี่ยเขาก็มีการตั้งพรรคการเมืองกันขึ้นมามันมีหนึ่งในพรรคการเมืองนั้นเนี่ยนำโดยคนที่ชื่อว่าวลาดิเมียร์เลนินเป็นพรรคชื่อว่าพรรคโบลเชวิกเขาลุกขึ้นมาแล้วก็มาต่อต้านรัฐบาลเฉพาะการแบบจริงจังเลยซึ่งสมาชิกของพรรคนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสายสังคมนิยมสุดโต่งเลยได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังสือของคาร์ลมาร์กซ์พรรคโบลเชวิกเนี่ยเขาเชื่อว่าการปฏิวัตินี่คือการต่อสู้ทางชนชั้นกรรมกรเนี่ยต้องลุกขึ้นมายึดอำนาจจากนายทุนเพื่อที่เราจะสร้างระบอบปกครองสังคมนิยมที่มันจะต้องไม่มีชนชั้นอีกต่อไปเพราะชนชั้นคือสิ่งที่กดทับเรามาตลอดพรรคนี้ก็ชูนโยบายของเลนินเลยก็คือสันติภาพที่ดินแล้วก็ขนมปังเห็นไหม3 คำนี้มันมาจากประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเลยสันติภาพคือเลิกรบสักทีฉันอยากได้ความสงบสุขสักทีเธอจะได้เลิกมารีดภาษีฉันขนมปังคือฉันต้องการมีกินสักทีนึงนะเพราะว่าฉันอดมานานละสุดท้ายที่ดินก็เพราะว่าประชาชนถูกกดขี่แล้วไม่มีที่ดินของตัวเองมาตั้งแต่ยุคก่อนหน้านี้แล้วไงปกติเราก็จะได้ยิน3 คำนี้แหละแต่จริงๆแล้วมันยังมีนโยบายที่สำคัญมากๆอีกนโยบายนึงนะคะก็คือมอบอำนาจทั้งหมดให้กับโซเวียตประมาณว่าอย่าไปสนใจรัฐบาลเฉพาะการสภาดูมาอะไรนั่นเลยนั่นมันพวกชนชั้นสูงเอาอำนาจมาให้สภาของพวกกรรมกรของพวกทหารแนวหน้าดีกว่าเพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นตัวแทนของประชาชนที่แท้จริงทีนี้พรรคโบลเชวิกก็ลุกขึ้นมากลายเป็นกระแสหลักเลยในการต่อต้านรัฐบาลเฉพาะการนะคะประชาชนก็ออกมาสนับสนุนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วพอดีเลยจังหวะนั้นรัฐบาลเฉพาะการเหมือนเพิ่งจะสั่งทหารให้แบบรบหนักกว่าเดิมลุกคืบกว่าเดิมประมาณว่าไปบู๊ในสงครามโลกครั้งที่1หนักกว่าเดิมแล้วแพ้กลับมาไงทำให้ทั้งทหารทั้งกรรมกรในประเทศคือลุกคือเลยประมาณว่าไม่ได้ฉันจะปล่อยเธอทำแบบนี้ไม่ได้ใช้อำนาจแบบนี้ไม่ได้เหมือนจะล้มสำเร็จใช่ไหมไม่สำเร็จค่ะฝั่งรัฐบาลเฉพาะการก็ปราบปรามไปแล้วก็ทำให้แกนนำของพรรคโบลเชวิกสำคัญหลายๆคนเนี่ยถูกจับไปแต่ประเด็นก็คือข้ามมาเดือนสิงหาคมปี1917มันมีนายพลคนหนึ่งชื่อว่าคอร์นิลอฟ
เป็นคนที่รัฐบาลเฉพาะการเป็นคนตั้งด้วยนะบอกว่าให้ขึ้นมาคุมกำลังพลปรากฏว่านายพลคอนิลอฟเนี่ยก่อรัฐประหารซะเองแล้วรัฐบาลตอนนั้นโดนคนที่คุมกำลังทหารก่อรัฐประหารก็เลยไม่รู้จะทำไงไม่มีกำลังทหารในมือสุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่างั้นฉันปล่อยพวกผู้นำพรรคบอลเชวิกที่จับไว้แล้วกันพวกบอลเชวิกนะคะก็เลยนำกองกำลังของเขาที่ชื่อว่าเรดการ์ดเนี่ยออกมาสู้กับฝั่งนายพลคอนิลอฟแล้วเรดการ์ดชนะค่ะดังนั้นความนิยมของฝั่งแบบบอลเชวิกก็คือพุ่งปรี๊ดขึ้นไปเลยสุดท้ายด้วยความนิยมที่พุ่งกระฉูดขนาดนั้นมันก็เลยทำให้รัฐบาลเฉพาะการล้มทุกคนแล้วก็ทำให้พรรคบอลเชวิกเนี่ยสร้างความเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งขึ้นในรัสเซียตอนนั้นนะคะเพราะว่าพอข้ามมาเดือนตุลาคมปี 1917 เนี่ยเลนินตัดสินใจแล้วบอกว่าฉันยึดอำนาจขึ้นมาเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้กระแสปฏิวัติกำลังถึงจุดพีคละถ้าฉันปล่อยต่อไปเนี่ยนะกระแสปฏิวัติมันอาจจะไม่ได้แรงเท่าตอนนี้แล้วไหนๆก็ไหนๆรวบเลยแล้วกันซึ่งการปฏิวัติรอบนี้มันไม่เหมือนรอบที่แล้วมันคือมวลชนลุกคือไม่มีอาวุธแต่ฉันมีพลังของมวลชนคราวนี้มันแบบมีการวางแผนชัดเจนเลยไงว่าจะต้องไปล้อมจับใครไปล้มใครอะไรยังไงโดยตอนนั้นนี่นะคะพรรคบอลเชวิกเขาตั้งคณะกรรมาการทหารปฏิวัติหรือว่า Military Revolutionary Committee หรือ MRC ขึ้นมาค่ะก็ตั้งขึ้นมาในเมืองเปโตรกราดนี่แหละแล้วก็ให้เลออนตรอสกี้เนี่ยเป็นผู้บัญชาการนะคะเสร็จปุ๊บพอคืนที่ 24 ตุลาคมซึ่งถ้าเป็นปฏิทินใหม่จะตรงกับเดือนพฤศจิกายนแล้วเนี่ยนะกองกำลังของ MRC ก็เคลื่อนตัวเข้าไปที่จุดยุทธศาสตร์รอบเมืองเลยไม่ว่าจะเป็นที่ชุมสายโทรศัพท์ที่ทำการไปรษณีย์สถานีรถไฟโรงไฟฟ้าแล้วก็สะพานข้ามแม่น้ำต่างๆเข้าไปแบบเงียบๆพอข้ามมาเช้าวันใหม่กองกำลังของโบลเชวิกก็คือยึดวังฤดูหนาวหรือวินเทอร์พาเลสได้เพราะว่าตอนนั้นสภาดูมาที่เป็นคนตั้งรัฐบาลเฉพาะการเขาใช้วินเทอร์พาเลสเป็นที่ทำการของเขาแล้วมันก็จะมีห้องเลยว่าแบบเฮ้ยสภาดูมาเนี่ยหนีไปที่ห้องนี้แล้วพวกบอลเชวิกมาตามจับได้ที่ห้องนี้เขาก็จะมีแบบว่าป้ายเขียนไว้เลยว่านี่คือจุดกำเนิดของโซเวียตในอยู่ห้องนี้นี่แหละซึ่งเราเรียกเหตุการณ์ปฏิวัติที่บอลเชวิกลุกขึ้นมาทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะได้ว่าปฏิวัติเดือนตุลาคมค่ะเพราะว่าตามปฏิทินเก่านับว่าเป็นเดือนตุลาคมนะประเด็นคือที่บอลเชวิกปฏิวัติเดือนตุลาคมสำเร็จเนี่ยเพราะว่าบอลเชวิกไม่ได้ทำทั้งหมดนี้ในนามพรรคบอลเชวิกแต่เขาบอกว่าฉันทำในนามของโซเวียตเปโตรกราดคือทำในนามของสภาที่ประชาชนเลือกเข้ามาแต่ในความจริงแล้วเนี่ยนะคะในสภาโซเวียตเปโตรกราดเนี่ยมันมีหลายพรรคมันไม่ได้พรรคบอลเชวิกพรรคเดียวนะแต่บอลเชวิกแอบปราบปรามพรรคอื่นพรรคนู้นพรรคนี้ไปก่อนละยิ่งพรรคอื่นชนะการเลือกตั้งมีสภาร่างรัฐธรรมนูญที่รอกันมานานอะไรขึ้นมาปุ๊บบอลเชวิกบอกว่าปล่อยไม่ได้แล้วเลยใช้กำลังทหารนะคะยุบสภานั้นทิ้งไปเลยสุดท้ายในเดือนมกราคมปี 1918 ซึ่งตอนนี้รัสเซียใช้ปฏิทินใหม่แล้วเนี่ยนะมันก็เลยทำให้รัสเซียเนี่ยนะคะเข้าสู่ระบบการปกครองแบบเผด็จการพรรคเดียวแบบเต็มตัวเลยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทุกคนการรวบอำนาจครั้งนี้ของบอลเชวิกเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าแบบทุกอย่างสงบเรียบร้อยในทันทีบอลเชวิกเนี่ยยังต้องเจอกับปัญหาทั้งภายในแล้วก็ภายนอกของประเทศอยู่เรื่อยๆอันนึงเลยที่สำคัญมากๆคือรัสเซียต้องถอนตัวจากสงครามโลกครั้งที่1เพราะไม่ไหวแล้วยมแล้วนะคะและการถอนตัวครั้งนี้ทำให้ต้องไปลงนามสนธิสัญญากับฝั่งเยอรมันคือประมาณว่าต้องไปยอมแพ้เยอรมันแล้วรัสเซียก็ต้องเสียค่าปฏิกรรมสงครามต้องเสียผลประโยชน์ตรงบริเวณทะเลบอลติกสูญเสียดินแดนไปอะไรไปจำนวนมากเลยแล้วพอไปลงนามแบบนี้มันก็ทำให้ประชาชนไม่พอใจประมาณว่าเอาเธอไปยอมแพ้แบบนี้ได้ยังไงคือเอาจริงๆอันนี้แผ่นใจบอลเชวิกเล็กๆนะไปรบก็ไม่ได้โดนด่ายอมแพ้ก็ไม่ได้โดนด่าแต่เอาใดๆก็ตามเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นไปละบอลเชวิกไปยอมแพ้ปึ้งประชาชนไม่พอใจสุดท้ายเกิดเป็นสงครามกลางเมืองขึ้นมาระหว่างกองทัพแดงของฝั่งบอลเชวิกกับกองทัพขาวคือฝั่งไหนก็ตามที่ไม่เอาบอลเชวิกแล้วผลของสงครามกลางเมืองครั้งนั้นทำให้รัสเซียเสียหายหนักมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นช่วงสงครามกลางเมืองนั่นแหละเดือนกรกฎาคมปี 1918 ฝั่งบอลเชวิกไม่อยากให้ราชวงศ์โรมานอฟเนี่ยเป็นสัญลักษณ์อะไรอีกแล้วต่อให้ไม่มีอำนาจแล้วก็เลยไปสังหารหมู่ราชวงศ์โรมานอฟหรือจะเป็นผลกระทบจากสงครามตรงๆก็คือการเกิดสงครามกลางเมืองทำให้เกิดทั้งโรคระบาดทั้งความอดอยากคนตายไปประมาณ7 ล้านคนถึง12 ล้านคนเรียกว่าจริงๆตายไปเยอะกว่าตอนเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่1อีกแล้วคนที่ตายคือประชาชนแบบประชาชนจริงๆพลเมืองเลยแต่ใดๆก็ตามนะคะด้วยยุทธศาสตร์ด้วยความเป็นเอกภาพด้วยอะไรสุดท้ายในปี 1921 เนี่ยฝั่งกองทัพแดงของโซเวียตก็สามารถเอาชนะกองทัพขาวได้ค่ะทำให้พรรคบอลเชวิกเนี่ยสามารถควบคุมบริเวณที่เคยเป็นพื้นที่ของจักรวรรดิรัสเซียได้เกือบหมดนะคะแล้วก็สามารถตั้งรัฐใหม่ขึ้นมาได้เพราะเขาไม่ได้ถือว่าตัวเองเป็นแบบจักรวรรดิรัสเซียแล้วไงเขาบอกว่าประเทศใหม่ของฉันชื่อว่าสหภาพสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตหรือว่า USSR Union of Soviet Socialist Republic ค่ะก็เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมปี 1922 นะคะถือว่าเป็นรัฐคอมมิวนิสต์ตามรัฐธรรมนูญแห่งแรกของโลกนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการปฏิวัติรัสเซียที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะพอเรามาเรียงไทม์ไลน์ปฏิวัติรัสเซียเนี่ยมันเห็นภาพอะไรมากขึ้นเยอะเลย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัววิวเองเนี่ยที่ไปรัสเซียมา2รอบแล้วเนี่ยนะคะแล้วกำลังจะไปรอบที่3เนี่ยมันเห็นภาพชัดเลยอะว่าอ๋อทำไมมันถึงมีสถานที่ที่ราชวงศ์โรมานอฟถูกเชิญออกไปรอบนึงทำไมมันถึงมีสถานที่ที่สภาดูมาถูกล้อมจับอีกรอบนึงคนละที่กันเพราะว่ามันคนละเหตุการณ์กันไงและทำไมการประกาศตั้งสหภาพโซเวียตมาถึงมาประกาศที่มอสโกทำไมถึงไม่ได้ไปประกาศที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กทั้งที่เหตุการณ์ปฏิวัติมันเกิดที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กเพราะว่ามันคนละช่วงกันนะคะและบอกเลยว่าใครอยากเห็นเวทีที่เป็นที่ประกาศตั้งสหภาพโซเวียตเนี่ยต้องไปรัสเซียกับวิวนะเพราะว่าวิวจะพาไปดูให้เห็นด้วยตาตัวเองเลยและที่นี่พิเศษนะคะเรายื่นเรื่องเข้าไปพิเศษด้วยโปรไฟล์ Point View on Tour นะคะว่าเราแบบสนใจประวัติศาสตร์เรามีผู้ติดตามชอบประวัติศาสตร์เต็มไปหมดเลยเขาก็เลยเปิดให้เราดูแบบไม่มีคนอื่นเลยค่ะถ้าใครอยากดูไปรัสเซียกับวิวนะทุกคนติดต่อ Point View on Tour ได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ